กดติดตามแล้วกดกระดิ่งตรงนี้สวัสดีครับวันนี้รายของเล่นสายสนุกของเราคือเครื่องบินกระดาษ The Tornado หรือพายุหมุนนั่นเองครับแสดงว่ามันต้องบินเป็นวงกลมใช่ไหมล่ะครับงั้นก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันก่อนเลยงั้นเรามาลองบินเล่นกันเลยดูซิว่ามันจะเจ๋งยังไหมโอเคก็สำหรับลำนี้นะครับถือว่าบินได้สุดยอดมากเพื่อนๆก็ลองไปครับเล่นกันดูก็ลำนี้สำหรับใครที่ไม่ชอบวิ่งไปเก็บเครื่องไกลๆอ่ะ บอกเลยแล้วก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกุ๊กกิ๊งนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายไปอย่างไฟเยอะ